ก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นการถ่ายทอดตัว Generative AI ในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็บรรยายนะครับโอเคครับสำหรับครับสำหรับตัว Generative AI อะครับให้เลือกใช้เยอะแยะมากมายนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับนับนิ้วมือนิ้วเท้าก็ยังไม่พอนะครับก็ลักษณะเด่นการใช้งานที่แตกต่างออกไปนะครับสำหรับตัวหลักๆนะครับที่ถ้าจะเป็น Gemini นะครับแล้วก็ ChatGPT นะครับ Claude นะครับพวกนี้ก็จะเป็นตระกูลถามตอบนะครับแล้วก็ให้ทำงานได้อย่างหลากหลายนะครับอย่างเช่นพวก Runway การตัดต่อวิดีโอการสร้างวิดีโอนะครับการโคดดิ้งนะครับต่างๆเหล่านี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งเราสามารถประยุกต์ใช้ในการนะครับสำหรับวันนี้ผมจะเน้นไปที่ตัว Gemini เป็นหลักละกันนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเป็น License Pro นะครับก็ทำอะไรได้บ้างนะครับเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องรู้ก่อนมันจะมีอยู่3โมเดลนะครับก็คือโมเดลแบบ fast นะครับก็คือรวดเร็วเร็วๆนะครับตัว thinking นะครับเน้นให้มันคิดนิดนึงตัวโปรนะครับตัวโปรเนี่ยเราจะใช้ในการทำงานที่มันซับซ้อนนะครับก็เช่นถ้าเราถามคำถามทั่วไปนะครับถามตอบทั่วไปก็เน้นไปที่ตัว fast ก็ได้นะครับกระชับนะครับส่วนตัว thinking เนี่ยมันจะมีคือมันก่อนที่มันจะตอบเนี่ยมันก็จะคิดก่อนว่าคำตอบเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลไหมสมเหตุสมผลไหมนะครับแล้วก็ให้มันคิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีเงื่อนไขนะครับก็จะช่วยได้โปรตัวนี้จะต้องเป็นตัวเสียตังค์แต่ว่าไลเซนส์ของมหาลัยเนี่ยใช้ได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับแต่มันก็จะซับซ้อนกว่านะครับแล้วก็สามารถรับ context context ก็คือหรือโยนบทคัดย่อนะครับโยนไฟล์ลงไปยาวๆได้นะครับมันจะไม่ลืมเหมือนตัว fast นะครับให้มันเน้นไปทางด้านวิเคราะห์ให้มันวิเคราะห์ได้นะครับให้มันออกแบบได้ทีนี้พื้นฐาน3อย่างนะครับเราก็เลือกใช้ให้มันถูกต้องกับงานที่เราใช้งานอยู่นะครับที่ผมว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะบางคนเปิด Gemini มาก็พิมพ์ถามไปสั่งมันอย่างเดียวนะครับจริงๆเนี่ยหลักการถ้าอยากจะให้มันตอบแบบสิ่งที่เราต้องทำก่อนเลยก็คือเราจะต้องมี instruction นะครับ instruction คือเทมเพลตในการถามประกอบไปด้วย4อย่างหลักๆนะครับอันดับโปรไฟล์ก็คือบอกว่าเราเป็นใครนะครับกำหนดโรก่อนนะครับบอกมันก่อนว่า
ฉันคือนักวิจัยอย่างนี้นะครับสองก็คือบริบท context context ก็นะครับเรากำลังวิจัยอยู่เรากำลังสอนอยู่ในรายวิชานี้เรากำลังจะออกข้อสอบอย่างเงี้ยเรียก context นะครับคำตอบเราสามารถบอกตั้งแต่แรกเลยว่าเราอยากได้คำตอบแบบไหนบางคนอาจจะหงุดหงิดว่าแบบเอ้ยให้คำตอบที่มันยาวๆเป็นรูปแบบเรียงความอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราสั่งมันตั้งแต่ต้นได้นะครับส่วนสุดท้ายก็คือ constraint เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับอย่างแรก user profile อันดับแรกเราบอกมันก่อนเลยได้นะครับว่าฉันคือใครนะครับการคืออะไรนะครับตรงเนี้ยก็จะช่วยให้ตัว Gemini นะครับถัดไปก็จะเป็น context งานประจำของเราที่เราทำบ่อยๆเรากำลังจะทำอะไรเรากำลังจะต้องการค้นคว้าหาบทความนะครับเรากำลังจะออกข้อสอบหรือเราวิเคราะห์คะแนนของเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มเป้าหมายของเราคือใครนักเรียนนะครับถัดไปก็คือรูปแบบคำตอบอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเราสามารถบอกมันคำตอบเนี่ยเป็นแนวทางการหรืออยากให้มันเป็นแนวนะครับนี้ก็ได้นะครับความยาวเลงนะครับอยากได้แบบกระชับเป็นบุลเลตเป็นเรียงความรูปแบบนะครับบอกมันได้นะครับอยากได้แบบตารางบล็อกตรงนี้ก็ได้นะครับภาษานะครับอยากให้ตอบเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะหงุดหงิดว่าศัพท์บางศัพท์มันอย่างเช่นผมเจอปัญหาบ่อยคำว่า IoT อย่างเงี้ยมันก็จะเอา IoT ไปแปลงเป็นภาษาไทยตอบกับในทุกศัพท์สิ่งอะไรเนี้ยเนี่ยบอกมันได้เลยว่าศัพท์เทคนิคเนี่ยให้ทับศัพท์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับถัดไปก็คือข้อห้าม constraint นะครับตั้งแต่ต้นว่าห้ามตอบยืดเยื้อเกินความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับห้ามถ้าอะไรไม่รู้บอกไม่รู้อย่างเงี้ยบอกได้เลยนะครับมันก็จะป้องกันการมั่วได้นะครับแล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะครับพวกใส่อีโมจิเงี้ยนะครับบอกไปเลยมันไม่ต้องใส่เอาที่เคยรู้มาแล้วมาใส่ห้ามรั่วชอบเอาอันที่แบบได้บอกได้ว่าคุณน็อตอะไรครับอันนี้บอกได้ครับว่าลืมข้อมูลที่เคยคุยอย่างเงี้ยหรือจะบอกแค่แบบแค่ช่วงคอนเทกต์ก็ได้ครับว่าที่คุยมาในหรือบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนเรื่องคุยให้เริ่มต้นนี้อย่าเอาเรื่องเดิมมาใช่บอกได้ว่าอันนี้ผมก็เป็นเดี๋ยวอันนี้เพิ่มห้ามตรงไม่รู้บอกไม่รู้อะครับถ้าเป็นไปได้ครับตอนใช้ให้ข้อมูลที่เอามาลองให้คะแนน confidential score ด้วยว่าตรงเนี้ยมันมั่นใจในคำตอบเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แต่มันไม่ได้กันได้100%ใช่แต่ก็คือพอจะช่วยได้ครับตัว instruction นะครับที่สำหรับอาจารย์ละกันนะผมลองคิดมานะ
ฉันคืออาจารย์คณะอะไรนะครับที่มหาลัยนี้สอนปริญญาเป้าหมายหลักคืออยากจะทำอะไรนะครับบริบท context นะครับสมมุติผมบอกว่าซิลิบัสแผนการสอนหรือเกณฑ์การให้คะแนนนะครับอะไรพวกนี้ตัวอย่างนะครับรูปแบบที่ต้องการนะครับอยากได้เป็นครับกระชับนะครับโครงสร้างเป็นยังไงนะครับถ้าเป็นใช้แบบเรียงความถ้าเป็นรายละเอียดให้เป็นบูลเลตอย่างเงี้ยได้ให้มันผสมกันนะครับคิดซับซ้อนนะครับอะไรแบบนี้มุมมองอันนี้ป้องกัน bias ขอแบบข้อมูลจริงอะไรแบบนี้ครับนำเสนอหลายมุมมองหลีกเลี่ยงประเด็นทางการเมืองอะไรเงี้ยส่วนข้อห้ามอันเนี้ยผมมักจะใส่ทุกครั้งก็คือห้ามมั่วก็คือป้องกันในตัว hallucination จะต้องมีรายชื่อเปเปอร์อะไรพวกนี้อ้างอิงตลอดนะครับให้บอกไม่ทราบอะไรพวกนี้ครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับทีนี้นะครับตัว Gemini เนี่ยบางคนอาจสงสัยว่าแชทกับมันเนี่ยจะต้องมานั่งคิด instruction ตลอดเลยหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ต้องนะครับตัว Gemini นะครับถ้าเป็นตัวโปรมันจะมีการตั้งค่าอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถคลิกตรงแล้วก็เลือกบริบทส่วนบุคคลนะครับแล้วเราไปเพิ่มตรงนี้ครับมันจะมีปุ่มเพิ่มอยู่นะครับใส่ไปเลยตั้งแต่แรกนะครับว่าเราเป็นใครอะไรยังไงแบบเมื่อกี้ครับแล้วเราสามารถใส่หลายตัววันนี้ฉันอยากเป็นอาจารย์แล้วฉันก็จะมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งฉันเป็นผู้บริหารด้วยฉันเป็นเพิ่มได้ต้องเสียตังค์อันนี้มันจะได้แค่ตัวเสียบโปรของสถาบันก็ใช้ไม่ได้ถ้าเป็นใช่ครับถ้าเป็นโปรของ Enterprise ที่เป็นของบริษัทอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ต้องเป็นโปรส่วนบุคคลไม่ได้ใช่ครับอันนั้นเป็นโปรแต่ไม่ว่าเป็นของ Enterprise เป็นมันแบ่งแคตตาล็อเป็นของ Enterprise ต้องเป็นโปรส่วนบุคคลแล้วของจันอ้นอย่างเงี้ยน่าจะได้เพราะว่าแต่ว่าใครสักกันหารได้เจมินายถูกใช่เดือน100 กว่าบาท125 บาทอันนี้ครับเป็นแอคเคาท์ส่วนตัวของผมเองเนาะนี้นะครับเนี่ยpersonal ตรงเนี้ยครับความทรงจำเราเปิดปิดได้จะให้มันจำหรือไม่จำนะครับแล้วก็แอปที่เชื่อมใหม่เดี๋ยวนะกำลังคำสั่งตัวเจมินายอันนี้นะครับเนี่ยก็คือ instruction เมื่อกี้เราแปะตรงนี้ครั้งเดียวพอมันจะต่อสไตล์เดิมมันก็จะต่อสไตล์นั้นมันจะเป็นอย่างนี้ไอ้ตรงเนี้ยคือเป็นไกด์ไลน์ได้ประมาณหนึ่งครับแต่ว่าพอเข้าหน้าแชทหลักย้ำมันอีกรอบอันเนี้ยเป็นตัวส่วนตัวผมนะแต่ถ้าเป็น account ของมหาลัยนะครับมันจะไม่มีแต่ว่าเราสามารถเนี่ยไปพิมพ์ไปตรงนี้ได้เลยของอันนี้มันที่เจมได้ปะได้เดี๋ยวจะมีเจมครับคือของมหาลัยมันจะไม่มีแบบ personal เพราะว่ามันเป็นขององค์กรเนาะ
แชทนี่แหละนะครับได้โอเคครับนี้นะครับก็อันเนี้ยเป็นการใช้นะครับในการสร้างเกณฑ์การประเมินนะครับรูบิกซึ่งในเกณฑ์ปี6ครับอันเนี้ยผมอยากจะบอกเลยว่าเวลาที่เราสั่งโปรเจกต์เด็กครับอาจารย์หรือเราสั่งการบ้านเราควรจะไปด้วยว่าเอ้ยถ้าเขาทำได้แบบนี้เขาจะได้คะแนนเท่านี้ถ้าเขาทำนี้ก็จะได้คะแนนเท่าตั้งแต่แรกนะครับซึ่งอันนี้เราให้ตัว AI เนี่ยช่วยเจนให้เราได้นะครับอย่างเช่นผมบอกว่าอาจารย์มหาลัยนะสอนวิชานี้อยู่นะครับ แล้วก็มีใช้เกณฑ์ประเมินแบบ OBE นะครับสร้างเกณฑ์การประเมินเนี่ยในรูปแบบตารางสำหรับโปรเจกต์วิชานี้นะครับอิเล็กทรอนิกส์วิศวกรรมนะโดยที่บริบทเป็นอย่างนี้นะครับไอ้ตรงบริบทตรงเนี้ยครับผมก็จะแปะตัว CLO ไปเลยว่าเนี่ยวิชาเนี้ยมันมี CLO แบบนี้อยากให้ออกแบบเกณฑ์ตัว CLO อะไรแบบนี้ครับอาจจะเป็นคำสั่งที่เราบอกนักศึกษาแล้วก็รูปแบบผลลัพธ์ฟอร์แมตอยากได้แบบไหนนะครับผมก็บอกไปเลยอยากได้เป็นตารางมี4ระดับนะครับมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เล็กนิดนึงนะครับให้4ข้อนะครับแต่ละข้อมีน้ำหนักยังไงนะครับถ้าอยากได้แบบ excellent เนี่ยกู๊ดก็ได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้เราก็จะแปะไปเลยตั้งแต่แรกตรงนี้มันก็จะลดปัญหาได้ว่าแบบเฮ้ยทำไมกลุ่มหนูได้คะแนนเท่านี้ทำไมกลุ่มหนูได้คะแนนเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยจะมีตัวชี้วัดเหมือนไม้บรรทัดบอกเลยว่าก็หนูทำได้ตามนี้มันเข้าเกณฑ์ครับครับผมประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่ข้อดีของมันที่มันไม่เหมือนของตัวอื่นเนี่ยก็คือการ connect กับ Google ใช่ไหมครับดังนั้นมันก็จะมีความสามารถในการเชื่อมต่อกับพวกอีเมล Gmail นะครับพวก Word นะครับมันจะเก่งซึ่งการเชื่อมต่อตัวอันนี้เป็นตัวเสียตังค์ก่อนละกัน ถ้าเป็นตัวเสียตังค์เนี่ยนะครับเรามาที่ตรงนี้ได้นะครับแอปที่เชื่อมต่อนะครับเลยแล้วเราก็เลือกเลยว่าอยากให้มันไปลิงก์กับอะไรนะครับ Gmail Google Drive อะไรพวกนี้ส่วนถ้าเป็นตัวไลเซนส์ของสถาบันเนี่ยได้เหมือนกันแอปเดี๋ยวทำให้ดูนะครับตรงนี้นะครับให้เราพิมพ์ add แล้วก็เลือกตรงนี้ซึ่งของไลเซนส์สถาบันเนี่ยมันจะได้น้อยกว่ามันไม่ได้ชีทกับ Gmail อะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยสมมุติผมต้องการให้มันลิงก์กับ Google Drive ตรงนี้มันก็จะสามารถเข้าไปในไดรฟ์ของผมได้ไปอ่านไฟล์
Gmail ก็เหมือนกัน มันก็จะไปลิงก์กับ Gmail ได้ เราเทรดออฟครับ เทรดออฟ เป็นไว้บนคลาวด์ก็ไม่ปลอดภัยนะถ้าพูดถึงอย่างนั้นเพราะว่าอันนี้มันคือมันเข้าถึงตัวเองเฉยๆนะ เนี่ย คือ คือ คลาวด์ก็ของเขาไง อาจารย์สามารถ แจ้ง ทำลิงก์กับ Gmail เสร็จปุ๊บบอกว่าไปลบเมลขยะให้ฉันทีอะไรเงี้ยหรือไปจัดการเมล สรุป ให้ เม หน่ ล อย อะไรนี่ได้หมด อันนี้ก็ต้องระวัง แต่ส่วนใหญ่ผมจะบอกว่า จากอีเมลเนี่ยไปสรุป ว่ามีคนส่งเมลงานนี้มันมีอะไรเท่าไหร่ ครับ จ้ะ อันเนี้ยส่วนที่ผมลองทำดูนะครับ ก็ ไปดูคนอื่น ไม่ต้องเมลคนอื่นก็เมลคนอื่นที่ส่งมาใช่ไหมเมลบล็อกโลกเลย เนี่ยผมเมื่อกี้เราสร้างรูบิกแล้วใช่ไหมครับ เกณฑ์การประเมิน ทีเนี้ยผมจะเอาไอเกณฑ์การประเมินเมื่อกี้รายงานเด็กโดยที่ ผมจะกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับแล้วก็ add form drive แล้วก็สมมุติอาจารย์มีโฟลเดอร์งานเด็กสมมุติผมมีตัวอย่างอยู่นะครับอยู่ไหนวะ k เซิร์ชข้างบนจำชื่อไหมเซิร์ชข้างบน เดี๋ยวนะเวิร์กช็อปอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างไว้นะครับคือข้างในเนี้ยก็จะมีรายงานเด็กอยู่3 อันผมก็บอกว่าเนี่ยอันนี้มันเล็กไปมันต้องแอดก่อนแล้วบอกชื่อ ให้เนี่ย insert ปุ๊บแล้วผมก็บอกเลยเนี่ยจากรูบิกเมื่อกี้นะครับจงวิเคราะห์คะแนนของนักศึกษาเนี่ยจากเนี่ยผมก็โยนรูบิกเมื่อกี้เข้าไปนะครับแล้วก็ให้มันทั้งหมดในโฟลเดอร์เนี่ยมันก็จะออกมาเลยจะได้กี่คะแนนรายงานที่2กี่คะแนนที่3กี่คะแนนนะครับอันนี้ถ้าเราทำต่อก็คือบอกมันเลยว่าเสร็จแล้วสร้างเป็น Google Sheet ก็ได้อันนี้จะเราลงนะครับแต่สุดท้ายเราก็ต้องมารีเช็ค สุดท้ายก็ต้องรีเช็คหน่อย แต่เนี้ยมันอธิบายได้ดีอยู่นะครับเนี่ยสมมุติว่าเนี่ย1ความเข้าใจดีมากเหตุผลคืออะไร2เนี่ยต่อวงจรอยู่ในระดับดีอยู่ในระดับนี้ข้อ4อยู่ในระดับนี้อะไรเงี้ยเนี่ยมันก็บอกอธิบายเหตุผลอยู่นะครับว่าเนี่ยรายงานมีสรุปได้ตรงอะไรเงี้ยครับก็ใช้ได้อยู่นะครับให้มันละเอียดนิดหนึ่งมันก็จะไปตรวจตามรูบิกเมื่อกี้ที่มันออกแบบนะครับก็ได้นะครับว่ามันถูกตามนั้นจริงไหมนะครับนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับอันเนี้ยผมให้มันวิเคราะห์คะแนนนะครับคือผมจะมีไฟล์หนึ่งนะครับอยู่ในโฟลเดอร์เนี้ยใน Google Drive นะครับหนึ่งนะเปิด
ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับคือไฟล์เนี่ยเป็นไฟล์ชีทที่นะครับเดี๋ยวนะบวกแท็บขึ้นมา อันนี้อันนี้นะครับอันนี้เวลาที่เราจะให้มันวิเคราะห์คะแนนเนี่ยผมแนะนำเอาชื่อเด็กออกก่อนนะครับจะได้ไม่สามารถระบุตัวตนได้นะปกป้องข้อมูลรั่วไหลนะครับเรามีคะแนนเก็บแบบนี้ครับเราสามารถให้มันเข้าไปใน Google บอกว่าช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าเนี่ยในคลาสเนี่ยนะครับคะแนนตรงไหนเป็นยังไงนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะว่างานที่4ยังไงเฉลี่ยเป็นยังไงนะครับอยู่ในเกณฑ์ยังไงแล้วมันก็สรุปมาให้บอกเนี่ยนักเรียนยังขาดความเข้าใจงานที่4งานที่4อาจจะเป็นการบ้านครั้งที่4อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถเอาตรงเนี้ยไปเราอาจจะให้การบ้านยากเกินไปหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้มันเข้าไปใน Google Drive ของเราแล้วก็ไปวิเคราะห์นะครับหรือเข้าไปตรวจมันก็ต้องปกป้องชื่อเด็กนิดนึงเอาชื่อเด็กนะครับทีนี้ในตัว Gemini เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่หลายคนเจมนะครับเจมคืออะไรผมสรุปสั้นๆมันคือเหมือนกับผู้ช่วยส่วนตัวของเรานะครับที่ผมให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเวลาที่เราใส่ instruction นะแบบฉันเป็นใครต้องการทำอะไรขอคำตอบแบบสมมุติว่าเราต้องการตรวจการบ้านเนี่ยบ่อยๆสมมุติอาจารย์จะพร้อมสำหรับให้มันตรวจอาจารย์มาสร้างตรงเนี้ยสร้างเจมไว้ก็คือเหมือนกับว่าสมมุติตรวจการบ้านตรวจการบ้านชั่นไปเลยว่าคุณคืออาจารย์ช่วยตรวจการบ้านมีเกณฑ์การประเมินแบบครับแล้วอาจารย์ก็สร้างเจมทีเนี้ยครั้งถัดไปที่อาจารย์จะตรวจการบ้านนะครับต้องพร้อมละเพราะอาจารย์มีเหมือนผู้ช่วยในการตรวจการบ้านละนะครับแล้วอาจารย์ก็แค่สั่งบ้านเข้าไปอย่างเดียวผมมีอันนี้แล้วกันอันนี้ผมเอาไว้รีวิวเปเปอร์มีทุกคนอันนี้ผมว่ารีวิวเปเปอร์ก็คือผมบอกไปเลยresearcher นะเนี่ยต้องการรีวิว paper IEEE นะแล้วก็บอกว่าทำอะไรบ้างเนี่ยให้มันมีลอจิกเกี่ยวกับแมทอะไรพวกนี้ครับเพิ่มเติมนิดนึงครับในคำว่า do not act as a chair เราให้มันช่วยเขียนช่วยอะไรมาสักพักหนึ่งมันจะชอบบอกว่าเฮ้ยเนี่ยดีมากเลยเยี่ยมมากฉะนั้นเราต้องดักคอ
บางทีเราเผลอไปชมมันอะไรอย่างเงี้ยว่ามันทำงานได้ดีแล้วก็ appreciate ตัวเอง เนี่ยครับ ผมก็สร้างไว้ อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเจมสำหรับรีวิวเปเปอร์ใช่ไหมครับ โยนไปสักอัน ทีเนี้ยผมว่าผมแค่โยนเปเปอร์ลงไปโยนเปเปอร์อย่างเดียวโยน บวกเข้าไปมีไหมเตรียมไว้ไหม กดหัวเข้าไปอย่างเงี้ยครับคือไฟล์เยอะ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นสำหรับท็อปเทียร์ไอทีโออีครับมันก็จะโหดมากๆเร็ว เอาเป็นโปรก็ได้ให้มันคิดหน่อยนะครับ ดูกันเลย ใช่ ใช่ครับ เนี่ยใช่โยน มันก็เป็นเหมือน เหมือนสั่งก็แล้วก็โยนอย่างเดียวอันเนี้ยผมว่ามีประโยชน์ตอนแบบ ตอนช่วยเขียนนะตอนเขียนงานแล้วก็ไอเนี้ยมันจะมา เรายังอ่อนไปตรงนี้เราอะไร เนี่ยตัวนี้ก็คือของมหาลัยแล้วก็ ใช้ได้ ใช่ไหม ใช้ได้ครับ ท่านเรียนใช้ได้ อันนี้เอาไว้ตรวจการบ้านก็ได้ครับอาจารย์แต่ตรวจการบ้านจริง ก็ ก็ได้ก็คือถ้ามีสร้างเกมขึ้นมา เพื่อให้ทำงานซ้ำเดิมไปเรื่อยๆโดยการไม่ต้องพร้อมใหม่นะครับ คือเหมือนโยนงานถึงการตรวจการบ้าน12 บทแล้วโยนเข้าไปบทนี้มาถึงก็โยน ๆใช่ โยนได้มาทั้งโฟลเดอร์เลยแล้วมันก็จะตรวจออกมาเป็นคะแนนตาม กรณีที่เป็นรีวิวเรารีวิวเปเปอร์แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราอยากให้เขาตรวจสอบด้วยว่าเปเปอร์เนี้ยใช้คอมได้ไงต่อ อันนี้ยาก อันนี้ยากมันจะมีสำหรับตรวจ AI โดยเฉพาะ ต้องแยกไปอีกต้องมีการตรวจ AI ด้วยว่าอย่างเงี้ยไอ้เนี่ยมันทำให้ได้ไหม คิดว่าไม่ได้ ถึงมันตอบมาก็ไม่แม่น ในหลังๆนะครับ มันจะเริ่มแยกยากกับคนเขียนแล้วบางทีคนเขียนนะยังดูประหลาดกว่าเองเขียนเลยใช่ ประมาณนี้ ขอถามนิดนึงครับตรวจการบ้านเนี่ยเราต้องอะไรนะให้เฉลยมันไหม แล้วแต่ครับ ก็ได้ ก็ได้ครับ มันสามารถอัปโหลดไฟล์ได้ก็จะไม่ผิดในโซเกมมันใช่ แต่อย่างมันไปมั่วมาแล้วก็แล้วเราก็ตรวจสอบอีกที ใช่มันเฉลย คำถามต่อมาคือตรวจการบ้านเนี่ยเราต้องแบ่งแยกไปเหมือนแบบสมมติว่าการบ้านหลายชุดเราเห็นอาจารย์คนหนึ่งบางคนไม่ได้สอนวิชาเดียวสอนหลายวิชาดังนั้นคนก็ต้องทำเป็นแบบ ใช่ แยกหัวข้อเสร็จในของแต่ละวิชาปุ๊บต้องแยกข้างในอีกแล้วค่ะ แล้วแต่ครับแล้วแต่ จำเราผมจำ คือ แล้วแต่ คือแล้วแต่ว่าอย่างงาน1 งาน 2อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าดูสโคปแล้วมันก็เป็นเดี๋ยวแต่ถ้ามันแยกพาร์ทกันชัดเจนแบบ A กับ B คนละอย่างเลยอ่ะ ถ้าอาจารย์มีคำตอบการเอาเนี่ยไปสอน A อันนี้ไปสอน B ต้องแยกเพราะว่าอาจารย์ยังใช้ข้อตอบคล้ายๆเดิมรูปแบบเดิมเนี่ยข้อตอบคำตอบ มันเรื่องเดียวกันก็คือสร้างอันเดียวแต่ถ้ามันของเรื่องเป็นคนสร้างเป็นมันคือมันก้ากึ่งคือถ้าสมมติเราสร้างเจนเพิ่มถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่คราวเนี้ยเราเริ่มเหมือนกันเราวันแล้วแต่ ผมจะมีประมาณ all rounder 1 อันแล้วถ้าสมมติดูแล้วไอ้ all rounder นี้มันอยู่ที่ว่าอาจารย์ออกแบบการบ้านยังไงถ้าอาจารย์ออกแบบว่ามันเป็นโจทย์ที่คำนวณเป็นคำตอบอย่างนั้นอยู่แล้ว อันนี้จะใช้ มันก็อยู่ที่ว่าจะออกแบบอันนี้เกมเจมอันนี้มีประโยชน์นะผมว่าแล้วหลายคนไม่ค่อยใช้ ก็เติมให้นิดนึงครับตอนได้เห็นเมื่อกี้น่าจะให้เป็นทีเว็บ ที่เป็นเจม
สมมุติมันมีเจมขึ้นมาทางซ้ายมือใช่ไหมครับอาจารย์เป็นสำหรับรีวิวใช่ไหมถ้าอาจารย์คลิกตรงนี้มันก็จะขึ้นหน้าแชทใหม่ให้เราสำหรับเจมตัวนี้คือจะมีแชทโผล่ขึ้นด้านซ้ายมือล่างเป็นแชทใหม่สำหรับเปเปอร์นั้นครับทีนี้ถ้าอาจารย์ใช้ด้วยการกดเจมไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับวิธีการคือใช้ในแชทเดิมแล้วเพิ่มไฟล์เข้าไปได้เพราะปัญหาคือผมใช้อยู่แล้วเป็นปัญหาแบบนี้ในติดของโฟลว์ของเมลมหาลัยเพราะติดเราอยู่แอดมินเนาะแต่ถ้าเป็นเมลส่วนตัวใช้ได้ลบได้แชทตรงนั้นใช่ดีลบๆก็มันแค่ทำให้มันลบใช่แชทมันลบเฉยๆครับแล้วทีนี้ไฟล์เดิมๆมันจะถูกดันลงไปเรื่อยๆที่ดันเป็นแชทเก่าๆก็ต้องใช้เวลาในการหาขึ้นคิดว่าการใช้เจมคือการสร้าง new chat ละกันง่ายๆนะครับแต่ทีนี้ไอ้ new chat ตรงเนี้ยเราแชทเก่าที่มันสร้าง1 ครั้งเป็นแค่ส่งไฟล์ใหม่ของอะไรใหม่เข้าไปครับไม่จำเป็นต้องสร้างเจมอันนี้ลบไม่ได้ถ้าของใช่มันไม่มีขึ้นมาเลยนี่อย่างนี้หมายถึงอะไร ชื่อรีวิวนั่นแหละข้างล่างให้ใช่แล้วถ้าพี่สร้างจากเจมขึ้นมาใหม่มันก็จะขึ้นแชทใหม่อีกเป็นเหมือนเรา new chat ไปเรื่อยๆมันก็จะลบทีนี้ถ้าใช้เมลไม่ได้ของมหาลัยลบไม่ได้ครับของมหาลัยจะลบไม่ได้เพราะติดจะอยู่แอดมินแล้วก็ของมหาลัยไม่สามารถสร้าง temporary chat ได้ครับคืออย่างนี้ครับคืออย่างเงี้ยอันเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีปุ่มตรงนี้ก็คือแชทชั่วคราวก็คือเราคุยกับมันครั้งเดียวถ้าเราปิดปุ๊บมันจะไม่จำเนี่ยแชทชั่วคราวเวลาเราก็เปลี่ยนง่ายๆเปลี่ยนเทียบง่ายๆก็คืออย่าง Google Chrome ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วอาจารย์บอกว่าวันนี้อยากไปดูเว็บที่มันไม่เกี่ยวอะไรกับแชทไม่อยากให้เกิดขึ้นใน Galaxy อาจารย์ก็เปิดแคชตรงนั้นมันก็จะไม่จำแต่การใช้ครับใช่เนี่ยมันจะไม่จำมันจะไม่ขึ้นทางซ้ายเนี่ยครับแต่ถ้าของมหาลัยไม่มีลบไม่ได้เพราะว่าของเราผูกสิทธิ์อยู่กับแอดมินคนเดียวเราต้องต่อแอดมินนะครับก็คือฟีเจอร์ที่เราอาจจะยังไม่รู้ก็คือการ schedule task นะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับก็คือเนี่ยล่าสุดทุกวันเวลา 9 โมงเนี้ยทุกวัน 9 โมงถ้าใครโหลดแอปในมือถือมันจะมีแชทขึ้นมาเลยว่าวันนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเราสามารถทำให้มันทำอะไรตามเวลาแค่ช่องแชทใช่เนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นปุ่มมาเราสามารถเปิดปิดได้ปิดนะครับใส่เวลาถ้าใส่เวลาก็จะทำตามนั้นนะครับสุดท้ายก็คือตัว Deep Research อันนี้ผมว่าดีนะครับของ Gemini นะครับตัว Deep Research เครื่องมือตรงนี้ครับกดตรง Deep Research ก่อนนะครับแล้วก็ค้นหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยผมก็บอกว่าช่วยวิเคราะห์การลงทุนด้านเอาไปเขียนมคอ เอาไปเขียนมค2อะไรเงี้ยครับแหล่งข้อมูลตรงนี้เราเลือกได้ด้วยว่าที่จะให้มันไปค้นจะให้มันไปค้นในเว็บเลยไหมให้มันไปค้นใน Google Drive สมมติผมมีไฟล์ PDF หรือหนังสืออะไรเงี้ยครับไม่ต้องให้มันเข้าเว็บก็ได้นะครับอันนี้ผมว่าดีเนาะแบบเราทำหรือให้มันออกข้อสอบเรามีข้อสอบเก่าอยู่ในโฟลเดอร์เนี้ย
ในครั้งข้อสอบเนี้ยไปออกข้อสอบชุดใหม่มาอีกชุดหนึ่ง มันก็จะเอาเนี่ยเอาข้อสอบเก่าๆมาซึ่งความรู้มันก็อยู่ในแค่นั้นอ่ะอยู่ในครั้งข้อสอบนั้นนะครับว่าเนี่ยดีนะครับตัวอย่างมันก็จะอันนี้จะรอนานนิดนึงนะครับก่อนที่มันจะค้นคว้าเนี่ยนะแผนมาก่อนว่ามันจะทำอะไรบ้าง1 2 3เราสามารถแก้ไขแผนได้เราอาจจะลบข้อ1ออกเนี้ยผมไม่ต้องทำข้อ1ไปทำข้อ2เลยอะไรเงี้ยก็ได้นะครับเนี่ยมันก็จะสรุปมานะครับแนวโน้มเป็นยังไงนะครับซึ่งแสดงให้มันทำเป็นหน้าเว็บได้เลยอันนี้คือความเจ๋งนะครับเนี่ยมันก็จะทำเป็นก็เอาไว้พรีเซนต์อะไรพวกนี้ได้นะครับอันนี้สวยงามแบบนี้ได้เลยนะครับก็อันนี้เป็นตัว Deep Research ให้มันค้นคว้าวิจัยทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจต่อที่มันได้เท่านี้เนี่ย info เนี่ยแบบทดสอบเอามาเป็นข้อสอบได้สัก4 เล่มบอกว่าเนี่ยทำเป็นแบบทดสอบการ์ดอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมเอาไปอันนี้ผมใช้ออกข้อสอบถ้าอย่างครูอย่างเจมินายถ้าเทียบกับแชทหน้าต่างมันแชทจริงๆเราสามารถให้แชทข้างไฟล์ข้างอะไรมาให้แต่ไม่กับเจมินายตรงไหนมันจะทำไม่ได้ก็เป็นโปรเซสต่ออีกหน่อยแต่ครูก็อื่นโอเคดีเทิร์นกลับมาโอเคแล้วก็อันนี้ไม่มีในสไลด์ผมทำไม่ทันอันสุดท้ายตัวโน้ตบุ๊ก LM ครับอาจารย์เนี้ยของดีของฟรีด้วยครับแล้วก็ไปที่ตัวโน้ตบุ๊ก LM LM มันคืออะไรมันคืออธิบายไงดี มันคือสร้างเป็น PowerPoint อะไรพวกนี้ครับอันนี้เดี๋ยวเราลองดูนะครับตรงเนี้ยอาจารย์สามารถพวกไฟล์ PDF นะครับสไลด์ของอาจารย์เองนะครับหนังสือใส่ไปได้หรืออะไรพวกนี้ครับที่เกี่ยวข้องกับวิชาที่อาจารย์สอนหรือเนื้อหาอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บอาจารย์สามารถให้มันสร้างออกมาเป็นนี่ครับทางด้านไฟล์เสียงรายงานนะครับแบบทดสอบสไลด์ได้นะครับทำสไลด์แต่มันไม่สวยมันให้เราเป็น PDF ด้วยแต่ผมว่าที่ดีคือไอตัวแบบกับไอตัว My Map MyMap Info เดี๋ยวไม่งั้นต้องทำอะไรนะไม่งั้นก็พอดแคสต์เนี่ยดีเดี๋ยวผมลองเปิดของผมให้ดูนะครับอันเนี้ยก่อนที่ผมจะสอนทุกวันเลยผมจะเอา PDF ของผมโยนเข้าไปในโน้ตบุ๊ก LM ให้มันสร้างพอดแคสต์มันก็จะสร้างพอดแคสต์ออกมาได้มันก็จะสร้างประมาณ20 นาทีแล้วเวลาผมขับรถมาสอนผมก็จะฟังเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มันจะมีที่สร้างแล้วเนี้ยผมสร้างไว้ใช่เป็นเสียง AI นะครับไม่เล่นสปีกเกอร์นั่นแหละของงอ ไม่เป็นไรครับ ไม่สรุปตามตัวอักษร ใช่ไม่ ไม่ครับไม่ครับ ไม่ อ่านในแบบของมันจะโปรเซส เป็นพอดแคสต์ ใช่เนี่ย21 นาทีอาจารย์นาน เอาเรื่องครับ นานครับเจนนานครับ วิกลองกดไอ้ลูกศรให้เราอยากได้ยังไงด้วยนะ เนี่ยลึกสรุปพวกเนี้ยครับเรื่องภาษา อยากได้แบบสั้นหรือแบบปกติอะไรพวกเนี้ยครับอันเนี้ยเราทำให้นักศึกษาก็ได้เองก็ได้ ผมว่าดีของดีนะครับ แล้วก็อันเนี้ยสไลด์ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับลองสร้างก็ได้ ลอง ส สร้าง ไลด์เอาไว้อยู่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจมินายใช่คืออันนี้มันเป็นสไลด์อยู่แล้วไอข้อมูล ตัวโน้ตบุ๊ก LA ก็คือมันลิงก์กับตัวโปร ตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเดี๋ยวของม มี ไม่ในข้างเนี่ย ไม่ขึ้นแต่ว่าต้องมีกับ นี่อยู่ซ้ายล่าง setting แล้วก็ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวโปรก็ใช้ full function ของโน้ตบุ๊ก LA ได้ไหม ได้ครับได้คือโน้ตบุ๊ก LM มันมาจากตัวโปรอยู่แล้วครับ ใช่ ก็คือถ้าไม่โปรมันไม่ได้ ได้ไหม ไม่โปร เราโปรทุกดอกไม่ชัวร์ เนี่ยเข้าตรงนี้ เรื่องมั่นใจ คือ แต่มัน ต้องบอกว่าอย่างนั้นก่อน ก็เลยคิดว่าตัวโปรมันน่าจะใช้ได้ คือเลยไม่มั่นใจกันตอนที่ ไม่แน่ใจ ตอนที่ผมมีโปรกันแล้วอ่ะ ใช่ไหม ใช่แล้วก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวธรรมดามีอยู่ อันนี้ไม่ได้ใจ ผู้ช่วยเราใช่ไหมครับที่พยายามอ่านทำความเข้าใจจากสื่อที่เราส่งให้เพื่อสรุปว่าสื่อพวกนี้จะถูกสร้างจากสิ่งที่เราฟีดเข้าไปให้เนี่ยไม่ได้ให้ สร้างแบบทดสอบอะไรก็ดีครับ ถ้ามีหนังสือมาสรุปที่นี่แล้วก็ค่อยเอาไปทำสไลด์ที่อื่น เนี่ยเอาแบบไหนแบบก็ดีครับ มองมีอยู่มีเข้าเลย มันนาน นาน มึงใส่อะไรเพิ่มเข้าไปบ้าง มันจะนานหรือเปล่าโน้ตบุ๊ก LA นานครับ นาน แต่ก็แล้วแต่ว่าไอเนื้อหาด้วยคือบางบอกว่าแหล่งข้อมูลมีแค่แหล่งเดียวไอตัวเนี้ยจะไม่นานเท่าแหล่งข้อมูลเราเยอะแหล่งข้อมูลเยอะมันจะยิ่งนานไปรีดจากทุกแหล่งแล้วก็ไปโปรเซสทำอะไรมาเป็นเดียวครับแบบประมาณว่ากดแล้วผมก็ไปทำอย่างอื่นเลยเดี๋ยวมันเสร็จเอง ใช่ครับประมาณนี้บ่าย 2พอดี แต่ระหว่างรอครับ ทำอะไรพวกนั้นใช่ไหม อื่นไปทำนี้ไปด้วยได้ ก็หมายถึงว่าใช้อันอื่นได้ อันนี้เราก็ยังใช้ได้ครับ
แล้วเรานั่งอ่านแต่ละหัวข้อในไมล์แมป มันก็ยังรันออกมา มันก็ยัง ใช่ ต่อ ทำไมดีว่าถ้าเราไป คนละแบบกันเลย ได้คนละ ว่าทำงานต่อ อันนี้เป็นอีกแอปหนึง แต่เคสที่พี่โดมบอกก็คือในหน้าเนี่ยครับ มันไม่ได้ไอหมุนทางขวาในฟีเจอร์หรือในหน้านี้ได้อีก พาราเรลได้ครับ ประมาณนั้นนะครับ ข้อจำกัดก็คือข้อมูลที่การผิดที่มันเพื่อศึกษาและสรุปมาแค่ครับ การอยากได้เท่าไหร่การต้องใส่ไปให้เท่านั้น มันอยู่แค่นั้นใช่ครับ อืม มันจะไม่มีนอกเหนือแบบไปเกิดมาจากเว็บไม่มี ก็เพิ่มได้ คุณต้องป้อนมันเข้าไป อืม นะครับ เป็นอยู่กับข้อมูลเราที่เราป้อน ใช่ครับการอยากให้มันศึกษาเป็นขอบเขตแค่ไหนนะ เดี๋ยวเขามีประชุมต่อ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็จริงๆอยากให้เอาไปทดลองใช้กันเนาะแล้วก็อาจจะต้องกลับมาให้ฟีดแบ็กมันจะได้เข้าอาจจะเป็นช่วงของสัมมนานะดีไหมในเราทดลองใช้ก็ได้นะครับจริงๆช่วงเปิดเทอมก็ได้ แนะนำไปใช้แกมมา ประมาณ อืม เอาที่สรุปตรงเนี้ยไปให้แกมมา ใช่ แล้วก็โยนให้แกมมาแล้วแกมมาก็ ที่แอปหนึง เป็น AI ตัว AI นี้ ตัวหนึ่ง อย่างที่บอก มีส่วนหนึ่งครับอาจารย์ เฮ้ยใช้แคนวาก็ได้ แกนวาแต่ว่าแกนวาก็ไม่สวยเท่าไหร่ ผมม แกมมาสุด จ่าย แต่ว่ามอจ่ายอย่างนี้แหละ แคนวาทำรูปดีกว่าทำเป็นโปสเตอร์ดี แต่ตัวแกมมาทำสไลด์สวย แกมมาทำพวกโปสเตอร์พวก อินโฟ โฟ กรา กัส ฟิก อินโฟกราฟิกพวกนั้นดีกว่า อืม ไม่ทำเอกสารสอนอะไรหมดนะคะ ถ้าเข้าเวิร์ดเนี่ยต้องไปคลอสไม่งั้นก็ เจมินายก็ได้ จะมีนายกับเวิร์ดมันไม่ค่อย ไปนิดเดียว อ๋อ แต่เว้นแต่คุณเขียนจบทีละเด็ก เนี่ยครับ จบทีละเด็ก ผมว่ามันโอเคอยู่นะเนี่ยสไลด์ที่มันทำมาจากข้อมูล ใช่ อันนี้เนี่ยมันจะใส่ภาพหาภาพผมว่ามันทำเลือกตรงเลือกตี คือมันเหมือนเราพิมพ์เข้าไปบางเจ้าที่ทำสไลด์อ่ะคือมันเหมือนมันเจนตัวอักษรขึ้นมาด้วยบางเจ้าที่ทำแต่คือเจ้านี้คือเหมือนแก้ไขอย่างนี้ได้ ฟรีใช่ไหม เขาบอกว่าอย่างนี้ เนี่ยผมใช้ตัวปี ยอมเสียไงได้ ปีมีจำกัดปีมีจำกัด ผมเสียไม่รู้กี่ตัวแล้วอาจารย์ ถ้าผมทำงานถ้าพวกสไลด์ผมก็จะไปสรุปในโน้ตบุ๊กเองโหลดมาแล้วก็มาโยนให้นี่เสร็จแล้วก็ให้หมดมันจะมีของที่อาจารย์สุระใช้ไอ้ตัวนั้นอาจจะเจนมันจะเจนตัวอักษรซึ่งมันจะแก้ไขมานัดไปที่หน้าแรกหน่อยไปที่หน้าแรกของสไลด์ เนี่ยเหรอ หน้าแรกมานัดมันอยู่ตรงนี้ใช่ข้างล่างไอ้ตัว AI coding เดียวเราเลยตัวนั้น หรือถ้าง่ายที่สุด ไม่ใช่พัน การอยากลองก็ใช้ GPT ก็ได้ถ้าคุณชินก็เคยตัดรู้ไปแล้วหน้าตาเป็นอย่างนั้นอักษรชื่ออักษรชื่อดูไม่สวยมันเป็นแค่โครง แค่ว่าเจนรูปแล้วก็ค่อยเอามาใช้กับแกมมาเราจะใช้หลายตัวหน่อย มาดาน่าในเจน แก้ได้ครับ โอเคขึ้นกว่าเมื่อก่อน โอเค ในแกมมาก็แก้อักษรแก้รูปได้ โอเคเนาะวันนี้ก็เราที่มาให้ความรู้นะเดี๋ยวเราอาจจะลองเอาไปใช้กันแล้วก็มาฟีดแบ็กกันได้เลย ได้เลยครับ อันนี้สำ
มากครับ ขอบคุณครับ